สายหน้าโชว์หน่อยสายหน้าโชว์หน่อยหน้าอกอ่ะใส่น้องแมนเจอทุกงานเลยน่ารักเอววางล่างน้อยหัดใจลากไปก่อนเด้อให้บ่ม่วนเฮาม่วนเดี๋ยวเจอความน่ารักของโคตี้ในเบรกต่อไปนะครับสักครู่เดียวนะครับให้น้องๆพักตื่นสักครู่หนึ่งครับเดินชมกันไปก่อนเดินดูกันไปก่อนนะครับกับสัญญาณพลังเสียงนะครับครับผมจอดเยอะแยะเลยครับได้เรือโซนนะครับคืนนี้ครับส่วนน้ำเดือดสั่นหาใจลากไปก่อนเด้อช่วยกันลากยาวไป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 สุดยอดเสียฟิล์มตั้งหลังอวดกันเต็มที่เลยวัยรุ่น18 นิ้วบอกแก้วก็วัยรุ่น18 นิ้วฮะยาวไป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 อีก2เพลงก็ส่งต่อที่เจมพี3 ถลึงนะครับสะใจลากไปกันเนอช่วยกันลากยาวไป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 ไม่เหมือนสาวห้างเซ็นทรัลนะมาทุกรอบและเปิดให้ทุกรอบครับตามสเต็ปเพลงเหนือครับผมในเวอร์ชันรีมิกซ์ครับกับพวกเราทีมงานดีเจผมไม่ตอบหมดครับโย่เป็นสาวบ้านนอกขอบนาเรียนจบออกมาวุฒิการศึกษามอปลายชีวิตต้องดิ้นรนควรกว่าพรหมลิขิตโชคชะตาพาไปมาค้ามาขายเลี้ยงปลาเลี้ยงตัวหมดแก้วหมดยังสุดยอดมากตอนแรกคนนี้ก็โสดนะโสดไหมตอนนี้มีแฟนแล้วเอาเป็นผัวแล้วขี้โม้โสดอยู่คิดจุหลายดูคิดจุใส่เสื้อผ้าแปลงบ่เหมือนสาวห้างเซ็นทรัลสาวโรบินสันมันดูทันสมัยสาวคาปูสดใสก็เหมือนคุณนายให้สาวโอเคอีก1เพลงส่งต่อที่เจมพี3 ถลึงนะครับผมสาวโลตัสลำบิ๊กซีฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับถ่ายทอดสดด้านบนนะครับกับเพจเดือนและคอร์ดใน Facebook ฝากแชร์ด้วยนะครับวันนี้ขอสัก1 ล้านไลค์นะครับ1 ล้านซับสไครต์ก็พอนะครับผมเอาไปทำอะไรเพื่อความยิ่งใหญ่ของพวกเราเราเป็นล้านเลยเหรอจะเอาไลค์ไปแลกอะไรแลกสบู่แลกใจได้พี่ไปไหนจ้าสามสาวเนี่ยเห็นได้แดงๆก็พี่แรงดีวะเนี่ยน้องก็เป็นขี้ฮะโอ้โหสวยขนาดนี้ขี้คงจะหอมมากมุกนี้ต้องเล่นยังไงต่อขี้หอมไม่เคยเล่นเลยอย่างเงี้ยเขาเหรอดูกันไปโชว์กันไปเรื่อยครับยกแก้กันไปเรื่อยนะครับพี่ครับสาวโรบินสันดูทันสมัยสาวคาปูสดใสก็เหมือนคุณนายให้สาวโอเคผิวขาวผมยาวหุ่นดีสาวละทับบิ๊กซีดูเซ็กซี่กว่าใครหนุ่มมารุมจีบมาเอาใจสาวกะแตนหนาวใจมันเปล่าเปลี่ยวเดียวดายหัวใจอยากมีใครสักคนที่ยอมทุกยอมทนมาร่วมตาร่วมขาถ่ายพี่ทักทายเพื่อนๆไปเรื่อยนะครับแล้วถ่ายทุกคนนะครับในครับคิวดีครับคนดีบ่มีจุ๊บหลอกใครดูกันไปโชว์กันไปเรื่อยครับเก็บเพลงไปเล่นเบรกหน้ากันบ้างไอ้1 เพลงก็1 เพลงส่งต่อพิธีนะครับผมโอเคสำหรับสายหัวนะเดี๋ยวรอเขาเลยฮะสายโชว์ร้องเลยครับแก๊งรถซิ่งทุกคนลำพูนด้านหลังครับบทแก้วกับดีเจด้วยนะครับผมคิดอะไรอยู่ก็มาหวานใจเอาอกเอาใจกับเธอ
จะเล่นกระเขินเหรอ ทำไมอ่ะ ในบรรทุกสดมีทุกเทปเลย ไอคิดอะไรอยู่อลูใหญ่อะไรนะ ไม่เล่นวันนี้ไม่เล่น เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่าทำเป็นยิงมุกเก่าฉันว่าฉัน รอกว่า3 ยี่ห้อเลย อีกนาน ด้านหลังไม่เบียร์ช้าครับแต่พี่ออสนะครับผม เติมแบบนี้ก็ไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คนพอรู้ทันมันมีแผนการแววตามันฟ้า ไว้แล้วจัดมา ฉันรู้นะ ไม่เล่น เธอคิดอะไรแววตาไม่เล่นให้ใจคิดอะไรอยู่ อาลูใหญ่ สายโชว์มาหัว เส้นผมทรงมาม่าสำหรับน้องๆนะครับเดี๋ยวจองได้รอบต่อรอบนะครับสำหรับน้องๆนะครับมาจองกันหน้าเวทีนะครับ ไม่มีเหมารอบนะครับไม่มีรับตัวนะครับเดี๋ยวมาจองน้องๆได้เลยครับรออีกสักแป๊บเดียวครับอะไรวะ ไม่รู้ว่าติ๊กเกอร์อะไรไม่รู้ รู้นะ รู้จ้ะ ฉันรู้นะว่าเธอคิด อาลูใหญ่ อะไรอยู่ แววตาไม่เล่น อย่าเปิดนะเพลงเนี่ย ใจ แม่งขัดทั้งเพลง หลังๆก็ตื่นสักท้ายรอบหน้าสายโชว์สายหวดเตรียมพร้อมกับดีเจที3 สลึงนะครับ เดี๋ยวพี่เขาหันให้วันรุ่น18 นิ้วรอก่อน ให้น้องพักเหนื่อยแป๊บเดียวน้องยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย เอาแม่บ้านเต้นก่อนนะ โอเคครับส่งต่อดีเจที3 สลึงครับผม Okay, thank you. โอเคครับ ขอบคุณน้องชายสุดที่รักมาก